เคถึงแล้วโอ้โหการเดินทางกว่า3 ชั่วโมงครับผมหรือโหดมากๆครับผมน้องๆก็นะฮะตามสภาพนะครับผมโอ้โหแต่ต้องบอกว่าสนุกพอสมควรเลยทีเดียวนะสำหรับเส้นทางที่เราเดินทางกันลงมาตอนนี้ก็มาถึงที่กศน.ในตัวอำเภออมก่อยแล้วเดี๋ยวก็จะทำการถ่ายเปลี่ยนรถแล้วก็เดินทางกันต่อครับในขณะที่เรากำลังเปลี่ยนถ่ายรถนะฮะกำลังโอนถ่ายสัมภาระต่างๆนะครับผมอุปสรรคใหญ่ในการเดินทางของเราอีกอย่างหนึ่งก็มาแล้วครับฝนตกลงมาหนักมากตอนนี้น้องๆจะต้องย้ายกันเข้าไปพักในอาคารนะครับผมรวมถึงน้องๆกลุ่มนี้มานั่งพักในศาลาด้วยนะฮะเป็นไงเหนื่อยไหมเหนื่อยครับเหนื่อยไหมเหนื่อยครับปกติเราเคยลงมาที่อำเภอไหมลงมาครับลงมาบ้างใช่ไหมปีหนึ่งลงมากี่ครั้ง2-3 ครั้งแล้วเคยไปไกลกว่านี้ไหมไม่เคยครับไม่เคยลงมาไกลที่สุดแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปเชียงใหม่กันก่อนที่จะไปสัตหีบตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับตื่นเต้นไหมฮะโดเรมอน กลัวฝนไหมกลัวไหมนี่โดเรมอนไม่ค่อยพูดครับผมเป็นไงกลัวไหมฝนตกหนักขนาดนี้แล้วต้องเดินทางแต่ยังสนุกอยู่ใช่ไหมครับครับผมก็เดี๋ยวติดตามกันต่อครับจากตรงนี้เดี๋ยวจะไปเชียงใหม่กันอีก200 กว่าโลครับผมแล้วถึงจะเริ่มเดินทางจากเชียงใหม่ไปสัตหีบครับผมเป็นไงอันนี้ไปไหมไปไหมเป็นไงเราเมื่อกี้เดินทางมาหลับมั้งหรือเปล่าหลับครับหลับไหมครับเราเคยเดินทางไกลแบบนี้ไหมไม่ไกลครับ2 ข้างทางเป็นไงบ้างสวยไหมสวยครับเราหลับหรือเปล่าไม่หลับครับไม่หลับเลยตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับได้นั่งรถบัสเลยเอาไงดีจะกลับบ้านหรือจะไปทะเลดีจะไปทะเลครับไปทะเลนะโอเคครับผมนี่ครับเราผ่านการเดินทางก๊อก1ก๊อก2มาสู่ก๊อกที่3ก๊อกสุดท้ายซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดกว่า800 กว่ากิโลครับผมคุณครูฮะเป็นไงบ้างเด็กเราเด็กยังบางคนก็ตื่นเต้นบางคนก็ยังเหนื่อยครับแต่ตื่นเต้นนี่ดูข้างทางตลอดเลยระยะทางที่เดินมาด้วยกันครับที่เหนื่อยก็เพราะว่าไม่เคยเดินทางไกลขนาดนี้โอ้โหนี่แค่จากอมก๋อยมาที่เชียงใหม่นี่เท่านั้นเองแต่ก็ยังคงมุ่งมั่นอยากจะไปทะเลกันต่อตอนนี้น้องๆของเราก็นั่งประจำที่กันทุกคนแล้วนะครับผมการขึ้นรถบัสเดินทางไกลแบบนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องๆเหมือนกันฮะหลายคนก็ตื่นเต้นกับที่นั่งฮะรวมถึงมีการจัดการเข็มขัดนิรภัยก็งงๆกันบ้างนิดนึงนะแต่ตอนนี้ทุกคนอยู่ในเรียกว่าเรียบร้อยทุกคนพร้อมเดินทางครับผมเป็นไงพร้อมไหมพร้อมเบาะนั่งสบายไหมครับสบายครับโอ้โหนะฮะนี่มีช่องสำหรับดูวิวชอบดูวิวเหรอเป็นไงบ้างวิวข้างนอกสวยไหมเอาแล้วเราไม่เหนื่อยเหรอไม่เหนื่อยนะโอเคอีก800 กิโลไหวนะไหวนะอยากเล่นน้ำทะเลยังนั่งรถบัสเป็นไงบ้างสบายปะสบายครับเคยนั่งไหมไม่เคยนั่งเนอะสบายนะแต่ตานี่ปลือเตรียมหลับเต็มที่นะฮะตอนนี้ก็เย็นแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนอนพักผ่อนอีก800กิโลหรือไงหรือจะกลับบ้านดิไปต่อ ไปต่อนะโอเคนอน ตอนนี้น้องๆของเราก็เข้าสู่โหมดพักผ่อนกันแล้วด้วยหลับปุ้ยนอนสบายกันทุกคนเลยนะครับเตรียมเก็บแรงไว้เพื่อเจอกับทะเลในวันพรุ่งนี้ที่สัตหีบซึ่งเราก็เหลือเส้นทางในการเดินทางอีกประมาณสัก600กิโลครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับที่สัตหีบครับผม เอาละครับเด็กๆครับตอนนี้เราก็เข้าสู่พื้นที่ของอำเภอสัตหีบเรียบร้อยแล้วนะครับผมทะเลอยู่ใกล้เราแค่เอื้อมนะฮะเดี๋ยวเราจะแจกผ้าให้กับน้องๆนะครับคนละ1ผืนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะสร้างความตื่นเต้นนิดนึงนะฮะก่อนที่จะได้เห็นทะเลเราอยากให้น้องปิดตาและจินตนาการกันอีกสักนิดนึงนะฮะใครได้รับผ้าไปก็อย่าเพิ่งปิดนะฮะอย่าเพิ่งซ้อมก่อนซ้อมได้เลยอย่าเพิ่งปิดจริงจังใกล้แล้วน้องๆตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงหาดนางรำในพื้นที่สัตหีบเรียบร้อยแล้วนะครับผมน้องๆของเราก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยแต่ตอนนี้กำลังถูกปิดตาอยู่เพราะว่าเราเดินทางมาไกลกว่า900กิโลเมตรเนี่ยต้องตื่นเต้นกันนิดนึงครับผมตอนนี้ตื่นเต้นแทนน้องๆมากครับเราเดินทางมาถึงประมาณสัก7 โมงกว่าๆนะครับที่หาดนางรำนะครับซึ่งเราที่เลือกหาดนางรำเนี่ยก็เพราะว่าเช้าเนี่ยชายหาดจะกว้างมากเพราะว่าน้ำทะเลก็ลงไปลึกพอสมควรนะครับเราจึงอยากให้เด็กๆเนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศของทะเลในแบบที่มองไม่เห็นเราก็พาเด็กๆจูงเด็กๆมาครับมาที่ทะเลมาที่ชายหาดนะครับโดยมีอาสาสมัครชุดแรกนะครับที่เดินทางมาถึงตั้งแต่เช้าก็ช่วยทำหน้าที่ตอนนี้นะคะพอน้องๆลงมาถึงแล้วเนี่ยก็คือสิ่งแรกที่น้องๆต้องทำก็คือการปิดตาแล้วเขาเดินมาคือเขาไม่ทราบว่าข้างหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรแล้วความรู้สึกของเขาก็คือจะตื่นเต้นเราสังเกตได้ว่าคือเดินจับมือกันเนี่ยตัวเขาจะเกรงแต่ว่าคือสีหน้าเขาจะยิ้มแย้มเพราะคือเขาตื่นเต้นกับสิ่งที่พี่ๆจัดเตรียมให้แล้วก็พอเขาปิดตาเดินลงมาแล้วพี่เขาก็จะให้น้องๆถอดรองเท้าค่ะซึ่งเป็นสัมผัสแรกของเขานะคะที่เท้าของเขาเนี่ยจะได้เหยียบกับพื้นทรายนุ่มๆนะคะซึ่งตอนนี้แบบสีหน้าอาการของน้องๆนี่ได้ว่าไม่ง่วงเลยอะตื่นตัวกันเลยนะคะแล้วก็แบบตื่นเต้นกันมากเลยละค่ะตอนนี้นะคะน้องๆก็ใกล้ที่จะได้เห็นทะเลแล้วล่ะค่ะเพราะว่าหลังจากที่พี่ชิงนะคะเขาให้น้องๆได้แบบว่าเหยียบทรายให้น้องได้แบบลองจับทรายตอนนี้น้องๆก็มาจับมือนะคะเรียงแถวกันหันหน้าเข้าทะเลรับลมนะคะแล้วก็นับถอยหลังนะคะที่น้องๆจะเปิดตาแล้วก็ได้เห็นทะเลเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาค่ะ
ไหมไม่เคยสิ่งที่เราเห็นเป็นไงบ้าง ตอนนี้ทะเลมันเป็นยังไงบ้างสวยตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างเราเห็นทะเลตื่นเต้นเคยเห็นไหม ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเลยสวยแบบมันตอนนี้แบบมันเราที่เห็นอะมันเป็นยังไงบ้างถ้าเราจะไปเล่าให้แบบพ่อแม่ฟังอะ มีเรือ มีภูเขามีเรือแล้วยังไงกว้างไหม กว้างค่ะ กว้างนี่ตอนนี้เดี๋ยวเขาปล่อยให้ค่อยๆลงแล้วแต่อย่าเล่นนะลงไปสัมผัสเดินเอาเท้าไปค่อยๆชิมได้นะน้ำทะเลอ่ะชิมได้นะลองชิมดูลองชิมดูลองชิมดูค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆเอาเข้าปากแตะค่อยๆแตะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะมีขนมที่เราเป็นไงเค็มมากเลยเค็มมากเลยน้องบอกแก๊งนี้กำลังตื่นเต้นกับการได้สัมผัสคลื่นนะคะ คือเขาพยายามจะเดินลงไปแต่ว่าคลื่นมันแบบว่าโตสันมาเป็นไงบ้างชอบไหมสนุกไหมสนุกเป็นไงบ้างสบายดีครับชอบไหมคลื่นชอบสนุกไหมเล่นคลื่นนี่เพื่อนๆเขากระโดดเล่นคลื่นกันใหญ่เลย